วโน้มกระทบไทยสวัสดีค่ะวันอาทิตย์ที่27พฤศจิกายน2565มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูหนาวแต่เนื่องจากหลายปัจจัยที่เข้ามามีอิทธิพลส่งผลกระทบทำให้มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่สร้างความเสียหายให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไม่น้อยอีกทั้งในระยะอันไกลนี้มวลอากาศเย็นจะแผ่เข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยนอกจากนี้ยังพบเจอแนวโน้มของหย่อมความกดอากาศต่ำที่คาดว่าอาจส่งผลกระทบทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักอีกรอบหนึ่งซึ่งแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวนี้จะเกิดขึ้นในช่วงไหนฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยของเราจะลดลงบ้างหรือไม่ไปร่วมกันติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะจากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในวันนี้บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งเนื่องจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคใต้มีกำลังอ่อนในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกจึงทำให้บริเวณประเทศไทยจะเริ่มมีฝนลดลงซึ่งสอดคล้องกับสภาพอากาศตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายเอาไว้ว่าในวันนี้บริเวณภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรและพิษณุโลกอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีกาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคาม101ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและสงขลา
อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นในวันที่ 28-29 พฤศจิกายน 2565 บริเวณประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมกำลังอ่อนที่พาดผ่านบริเวณภาคใต้และอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีกำลังอ่อนจึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนลดลงอีกอย่างต่อเนื่องส่วนในช่วงวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคม 2565 มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวจะกลับมามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงโดยมีอากาศเย็นในตอนเช้าในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกจะมีอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียสในระยะถัดไปสำหรับบริเวณภาคใต้ยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ซึ่งจะมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่างจึงยังคงทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งนอกจากนี้เมื่อเราสังเกตจากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้มีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยจากเมื่อวันก่อนโดยหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันที่ 2 ธันวาคม 2565 โดยในขณะนั้นจะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำยังคงมีกำลังอ่อนเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างและหลังจากนั้นจะไม่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในบริเวณปลายแหลมยวนแต่กลับเคลื่อนตัวมาทางบริเวณอ่าวไทยในช่วงวันที่ 23-24 ธันวาคมและมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าประชิดชายฝั่งบริเวณภาคใต้ของไทยในช่วงวันที่ 4 ธันวาคมซึ่งหากเป็นไปตามที่โมเดลได้คาดการเอาไว้นี้จะส่งผลกระทบทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างหลังจากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำนี้จะเคลื่อนตัวออกจากบริเวณภาคใต้ในช่วงวันที่ 5 ธันวาคม 2565 แต่เนื่องจากระยะเวลาจากโมเดลยังคงอยู่อีกยาวไกลลักษณะอากาศอาจมีการเปลี่ยนแปลงรวมถึงอิทธิพลหลักที่จะส่งผลกระทบต่อหย่อมความกดอากาศต่ำนั้นคือมวลอากาศเย็นหากมีกำลังแรงอาจส่งผลเข้าทำลายโครงสร้างหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวให้อ่อนกำลังลงและสลายตัวในที่สุดได้แต่หากมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนก็อาจจะทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำนี้เคลื่อนตัวตามแนวที่ได้คาดหมายเอาไว้จะส่งผลกระทบทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือเอาไว้ล่วงหน้าหากแอดมินและทีมงานพบลักษณะอากาศใดๆที่เปลี่ยนแปลงจะรีบติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะจากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าว
จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวังในช่วงวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคม 2565 โดยพ่อแม่พี่น้องในบริเวณประเทศไทยตอนบนให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ